กลิ่นที่ถูกรับรสเข้าไปในสมองเราเนี่ยมันก็จะแปลผลเลยว่าอยาก มะพร้าวเนี่ยมันมีความหอมหวานแล้วก็มันกลิ่นจะเป็นตัวหนึ่งที่ยั่วให้เกิดความหิวดังนั้นเหมือนกันลูกในขนมไทยก็เหมือนกันนะครับพอไปเจอกลิ่นปุ๊บความอยากเกิดขึ้นแน่นอนอย่างที่รู้กันว่าประเทศไทยคือสวรรค์แห่งอาหารสตรีทฟู้ดไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีแต่อาหารรสชาติเลิศรสให้กินเสมอและหลังจากที่กินอาหารที่รสชาติจัดจ้านแล้วก็คงต้องตบท้ายด้วยของหวานซึ่งของหวานของประเทศไทยก็ไม่เป็นสองรองใครเพราะเรามีตัวเลือกที่หลากหลายมากมายทั้งขนมหวานพื้นบ้านและสมัยใหม่แต่ถึงแม้จะมีขนมหวานสมัยใหม่มากมายขนมหวานพื้นบ้านของไทยนั้นจะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์จากผลไม้พื้นเมืองต่างๆที่ถูกนำมาใช้เป็นวัตถุดิบแค่ได้กลิ่นก็รู้ได้เลยว่าเป็นขนมหวานพื้นบ้านพูดแล้วก็อดนึกถึงขนมไทยที่ทำมาจากมะพร้าวไม่ได้มะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีต้นกำเนิดมาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นักวิจัยหลากแขนงยังชี้ไปทางเดียวกันว่ามะพร้าวนั้นมีต้นกำเนิดมาจากภูมิทวีปหมู่เกาะทั้งหลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือก็คือจากประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและมาเลเซียเป็นต้นเมล็ดพันธุ์มะพร้าวนั้นลอยทะเลจากประเทศเหล่านี้จนมาถึงที่ชายหาดและเติบโตที่ประเทศไทยหลังจากนั้นชาวไทยในสมัยก่อนก็นำผลไม้นี้ไปรังสรรค์ขนมต่างๆทำให้สามารถสรุปได้ว่าขนมไทยจากมะพร้าวนั้นได้อยู่คู่บ้านคู่เมืองชาวไทยมาตั้งแต่อดีตกาลแต่ว่าเวลาที่เราเดินตลาดก็คงไม่มีใครสนใจถึงประวัติศาสตร์ของวัตถุดิบต่างๆหรอกใช่ไหมครับจริงๆแล้วสิ่งที่ดึงดูดให้คนสนใจขนมหวานพวกนี้ก็คือกลิ่นนั่นเองในสารคดีนี้เราจะพาผู้ชมไปค้นหาคำตอบว่าทำไมกันกลิ่นของมะพร้าวถึงทำให้เรานึกถึงประเทศไทยแผ่นดินสยามของเราการรับกลิ่นคือ1 ใน 5ประสาทสัมผัสของมนุษย์แต่คนส่วนใหญ่คงให้ความสำคัญกับการมองเห็นหรือการได้ยินมากกว่าลองคิดดูสิเวลาอยู่ในร้านปิ้งย่างเกาหลีได้ยินเสียงเนื้อโดนย่างบนเตาร้อนๆได้เห็นสีเนื้อแดงฉ่ำแต่ไม่ได้กลิ่นหอมๆของเนื้อที่หมักไว้ในซอสพิเศษมันคงไม่ได้อรรถรสเพราะว่าการมองเห็นและการได้ยินไม่สามารถเทียบกับกลิ่นที่ลอยมาติดจมูกของคุณได้เลยเมื่อพูดถึงเรื่องอาหารการกินไม่ต่างอะไรจากกลิ่นที่มาจากขนมหวานเลยกลิ่นของมะพร้าวอันน่าเย้ายวนใจที่ลอยเข้าไปในโพรงจมูกเข้าไปสัมผัสกับตัวรับความรู้สึกซึ่งส่งสัญญาณไปให้สมองปล่อยสารเคมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้ได้ว่านี่คือกลิ่นของมะพร้าวแต่กลิ่นของมะพร้าวนั้นจริงๆเป็นอย่างไรและมันมาจากที่ไหนกันแน่เมืองไทยมีมะพร้าวหลายชนิดมากมายแต่ที่คนรู้จักกันมากที่สุดก็คงเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่เป็นมะพร้าวพันธุ์พื้นเมืองของไทยเขาเรียกกันว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเพราะว่าเขาเรียกกันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วด้วยความที่มันมีความหอมแล้วก็มีรสชาติที่มันหวานนะคะคือมันจะแตกต่างกับพันธุ์อื่นๆพันธุ์น้ำหอมเนี่ยมันจะมีกลิ่นที่มันหอมกว่าพันธุ์อื่นๆใช่เขาเลยเรียกกันว่ามะพร้าวน้ำหอมความหอมของมันทำให้มะพร้าวสายพันธุ์นี้กลายเป็นที่นิยมในการนำไปประกอบอาหารแต่เพราะอะไรที่ทำให้มะพร้าวสายพันธุ์นี้มีกลิ่นหอมขณะที่คนไทยต้องเอาไปเทียบกับน้ำหอมหลายคนอาจจะคิดว่าเคล็ดลับความหอมนี้มาจากในลำต้นของต้นมะพร้าวแต่จริงๆแล้วเคล็ดลับของมันอยู่ใต้ดินและบนฟ้าต่างหากพูดถึงเรื่องดินแล้วก็เรื่องน้ำเรื่องการดูแลเนี่ยมีผลเป็นโดยตรงอยู่แล้วค่ะถ้าเราดูแลเขาดีใส่ปุ๋ยรดน้ำอะค่ะผลผลิตมะพร้าวที่ออกมาเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพมีรสชาติแล้วก็มีเนื้อที่มันหนานุ่มค่ะต้นไม้ทุกชนิดบนโลกล้วนต้องการดินเพื่อใช้ในการดูดซับแร่ธาตุไปใช้ในการเจริญเติบโตเอาชีวิตรอดและสร้างพืชผลดินที่ดีต้องมีแร่ธาตุและสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์เพราะนั่นเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้ต้นไม้นั้นออกดอกออกผลที่มีคุณภาพอีกหนึ่งปัจจัยที่จะช่วยให้ต้นไม้ออกผลที่มีรสชาติสุดแสนอร่อยและกลิ่นที่น่าหลงใหลคือสภาพอากาศเพราะถ้าพืชเติบโตในอากาศที่ไม่เหมาะสมจะทำให้ไม่สามารถออกผลได้หรืออาจจะตายเลยด้วยซ้ำมะพร้าวเป็นไม้ยืนต้นที่ต้องการสภาพอากาศร้อนชื้นซึ่งทำให้ประเทศไทยเป็นแหล่งเติบโตชั้นดีนอกจากนั้นแล้วดินในประเทศไทยยังมีความอุดมสมบูรณ์สูงถึงขนาดมีคำพูดว่าไม่ว่าคุณจะโยนเมล็ดพันธุ์ไปที่ไหนในประเทศไทยเมล็ดพันธุ์นั้นก็จะงอกขึ้นมาเองและถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะมีเรือนกระจกหรือกรีนเฮาส์ซึ่งช่วยให้การปลูกพืชต่างภูมิอากาศง่ายขึ้น
ด้วยระบบควบคุมอากาศและการใช้ดินที่มีคุณภาพก็ยังไม่สามารถเทียบกับรสชาติของมะพร้าวแท้ๆจากประเทศไทยได้คล้ายกับการเทียบไวน์ที่ถูกบ่มในนิวซีแลนด์กับฝรั่งเศสทั้งสองเป็นไวน์เหมือนกันแต่จะมีทั้งกลิ่นรสชาติและเนื้อสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ของแต่ละประเทศกลิ่นอายของมะพร้าวแท้ๆจากไทยเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ขนมมะพร้าวไทยมีเอกลักษณ์ถึงอย่างนั้นแล้วการนำมะพร้าวมาทำขนมก็ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปต่างๆก่อนกะทิคือน้ำที่ได้จากมะพร้าวด้วยรสชาติที่หอมหวานมันทำให้กะทิเป็นส่วนผสมอันทรงคุณค่าโดยเฉพาะกลิ่นของกะทิที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูงเป็นกลิ่นที่เมื่อได้ดมก็ทำให้นึกถึงขนมไทยทันทีกะทิใช่ไหมครับหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวกะทิเนี่ยคืออะไรใช่ไหมครับกะทิเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันคือส่วนผสมหนึ่งที่ได้มาจากมะพร้าวแต่ต้องดูว่ามะพร้าวที่เอามาใช้เนี่ยในการทำกะทิเนี่ยเป็นยังไงอย่างเช่นในปัจจุบันเราจะเห็นมะพร้าวเยอะมากอย่างเช่นมะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวทึนทึกมะพร้าวแก่รวมถึงมะพร้าวอีกอันนึงก็คือที่หายากเลยคือมะพร้าวกะทินะครับซึ่งถ้าจะนำมาใช้ทำกะทิเนี่ยหลักๆจะใช้มะพร้าวที่แก่เลยเนื่องจากว่าเขามีความมันนะครับโดยสังเกตได้จากอะไรกะลาของมะพร้าวนะครับซึ่งถ้าเป็นมะพร้าวแก่เนี่ยกะลาจะสีน้ำตาลเข้มหรือว่าออกดำเลยซึ่งตรงนี้แหละจะถูกนำมาทำการโม่และคั้นนะครับเพื่อเอากะทิออกมานั่นเองนะครับส่วนกะทิคืออะไรเนี่ยก็คือผลผลิตที่ได้จากมะพร้าวนี่แหละแต่ได้จากมะพร้าวแก่นำมาคั้นซึ่งการคั้นเนี่ยบางคนจะคั้นแบบใช้น้ำต้มสุกเพราะอะไรเขาบอกว่าน้ำต้มสุกเนี่ยก็คือเมื่อน้ำมันร้อนพอไปเจอกะทิมันจะแตกตัวแล้วมันจะคั้นง่ายขึ้นส่วนอีกอันนึงก็คือคั้นในน้ำธรรมดาแต่น้ำอุณหภูมิปกติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าคั้นกะทิไม่ได้นะครับคั้นได้แต่อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยเนื่องจากว่ามันเย็นนะครับน้ำเขาจะเย็นแล้วยิ่งหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหกะทิจะคั้นยากมากเนื่องจากว่าน้ำมันเย็นแล้วอุณหภูมิมันเย็นนะครับกว่าจะคั้นตัวไขมันของกะทิก็คือตัวน้ำออกมาเนี่ยมันยากมากนั่นเองครับกะทินั้นถูกใช้เป็นส่วนผสมในขนมไทยหลากหลายสูตรอย่างเช่นบัวลอยบ้าบินขนมกล้วยเป็นต้นโดยกะทินั้นสามารถแบ่งได้เป็น2แบบด้วยกันนั่นคือหัวกะทิและหางกะทิความต่างของหัวกับหางใช่ไหมครับหัวเนี่ยอย่างที่บอกนะว่ามันเป็นการนำเนื้อมะพร้าวแก่เลยสำหรับทำกะทิเลยเนี่ยเอามาขูดคือสมัยก่อนเขาขูดกระต่ายขูดกระต่ายนั่งขูดกระต่ายแบบเฮ้ยกระต่ายขูดมะพร้าวเลยทีนี้พอขูดเสร็จเนี่ยเขาจะนำมาคั้นซึ่งการนำมาคั้นเนี่ยเราจะได้หัวกะทิก็คือความเข้มข้นได้ทั้งความหอมแล้วก็มีรสหวานก็คือเราสังเกตง่ายเลยว่ากะทิเนี่ยจะมีความขุ่นข้นเลยอันนี้คือหัวส่วนหางกะทิเนี่ยเราจะมีการเติมน้ำเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวในส่วนของน้ำที่อยู่ในเนื้อเนี่ยออกมาอีกแต่เขาจะเจือจางลงนะครับสังเกตได้คือตัวหางกะทิเขาจะมีความขุ่นใสหัวจะขุ่นข้นซึ่งอันนี้คือความต่างเลยของหัวกับหางกะทิ2แบบนี้ถูกใช้แตกต่างกันตามลักษณะของขนมหัวกะทินั้นจะถูกใช้เป็นน้ำราดเป็นส่วนใหญ่และหางกะทิจะถูกใช้เป็นส่วนผสมสักมากกว่าแต่ว่ากะทิไม่ใช่ส่วนเดียวที่ถูกนำมาใช้ในขนมไทยเราจะมองข้ามมะพร้าวอ่อนไปไม่ได้เลยการใส่มะพร้าวอ่อนลงไปถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมมันจะไปเพิ่มกลิ่นหรือว่าอโรมาติกในกะทิเพราะว่าตัวมะพร้าวอ่อนเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วน้ำคือจากที่เราสังเกตเลยเราลองกินน้ำมะพร้าวอ่อนเฮ้ยทำไมมันหอมมันมีทั้งกลิ่นหอมและรสหวานซึ่งอันนี้มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลผลิตจากธรรมชาติซึ่งพืชพันธุ์ของเขานะครับดังนั้นการใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเนี่ยมันจะเพิ่มกลิ่นให้กับตัวขนมอย่างเช่นวุ้นมะพร้าวอ่อนหรือบัวลอยมะพร้าวอ่อนคือถ้ามีมะพร้าวอ่อนแล้วเป็นมะพร้าวน้ำหอมลงไปแล้วนะอาจารย์บอกเลยว่ามันสามารถทดแทนพวกใบเตยหรือว่ากลิ่นจากธรรมชาติอื่นๆได้แต่ที่เราใส่ใบเตยลงไปเพราะว่าอะไรมันจะเพิ่มกลิ่นหอมยิ่งขึ้นแล้วมันทำให้ดูน่ากลิ่นเพราะว่าอะไรสมมติประสาทเราเนี่ยคือ perception เรารับรู้แล้วว่าเฮ้ยกลิ่นมันหอมมากประสาทสั่งการคือความอยากคือมันคือความอยากกินน่ะแล้วมันต้องได้กินเพราะอะไรกลิ่นมันยั่วเหมือนกินอาหารน่ะโหพอหนูได้กินแบบสมมุตินะถ้าเป็นสายเกาหลีเลยซุปกิมจิแบบมันกลิ่นหอมมากแล้วประสาทรับรู้แบบโหเปิดโพงทุกอย่างเปิดหมดแล้วอยากกินแบบต้องได้กินต้องลิ้มลองแล้วพอลิ้มลองเข้าไปปุ๊บโอ้โหต่อมรับรสทุกอย่างออกหมดเลยเพราะว่าอะไรมันได้รับรสต่างๆที่มันอยู่ในอาหารเหมือนกันลูกถ้าเป็นขนมไทยเนี่ยหลักๆรสที่เจอเลยคือหวาน
มันเค็มเปรี้ยวจะมีแค่บางอย่างเท่านั้นครับอันนี้แหละคือความเขาเรียกว่าต่างเลยหรือว่าการใส่มะพร้าวอ่อนลงไปจะได้แบบสิ่งที่อาจารย์พูดไปเลย ขนมที่มีส่วนผสมทั้ง 3 นี้เป็นจุดเด่นก็คงหนีไม่พ้นบัวลอยไข่หวานบัวลอยไข่หวานเป็นขนมที่มีส่วนผสมเป็นแป้งข้าวเจ้าที่ถูกต้มจนสุกเสิร์ฟในน้ำกะทินอกจากนี้หางกะทิยังถูกใช้ในการต้มไข่ทำให้ตัวไข่นั้นมีรสชาติหวานและมีกลิ่นอายของมะพร้าวแทรกซึมเข้าไปส่วนหัวกะทิจะใส่ไปในหม้อเพื่อทำให้ตัวน้ำมีความมันและเข้มข้นมากขึ้นจากนั้นตบท้ายด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนที่ถูกใส่ลงไปเพื่อเพิ่มรสสัมผัสและทำให้ตัวขนมมีกลิ่นของมะพร้าวยิ่งขึ้นไปอีกถึงแม้ตอนนี้เราจะรู้จักความหอมมันของกะทิรสชาติของเนื้อมะพร้าวอ่อนที่สุดแสนพิเศษและที่มาของความหอมของมะพร้าวซึ่งมาจากดินและอากาศแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเวลาเราได้กลิ่นมะพร้าวถึงทำให้เรานึกถึงประเทศไทยกันหากใช้หลักการวิทยาศาสตร์เพื่อหาคำตอบก็จะเหมือนกับที่บอกไปตอนต้นว่าประสาทการรับกลิ่นนั้นมีความสำคัญมากกว่าที่หลายๆคนคิดรู้หรือไม่ว่าการรับกลิ่นนั้นเป็นที่มาของ 80% ของรสชาติที่เรารับรู้หากไม่มีการรับกลิ่นการรับรสของคนเราจะถูกจำกัดเหลือแค่การรับรสเบื้องต้นซึ่งคือรสหวานเค็มเปรี้ยวขมและอูมามินี่คือเหตุผลที่เวลาเราไม่สบายและจมูกตันอาหารอะไรๆก็ไม่ค่อยมีรสชาติหรือจืดชืดไปเลยกลิ่นที่เราได้ดมนั้นถูกรับด้วยหน่วยรับความรู้สึกที่อยู่บริเวณปลายขนจมูกเมื่อเราได้รับกลิ่นสมองเราจะดึงความทรงจำรสชาติของอาหารชนิดนั้นออกมาคล้ายกับเวลาเราได้กลิ่นน้ำหอมเราก็จะนึกถึงคนที่ชอบใช้น้ำหอมนั้นตามนั้นแล้วทำให้สรุปได้ว่าเวลากลิ่นของมะพร้าวนั้นโชยเข้าไปในจมูกหน่วยรับความรู้สึกที่ขนจมูกจะส่งสัญญาณไปที่สมองเพื่อดึงความทรงจำการกินขนมไทยที่มีมะพร้าวเป็นส่วนผสมออกมาทำให้เรานึกถึงความอร่อยและกลิ่นอายของมะพร้าวนอกจากนั้นเรายังอาจนึกถึงสภาพแวดล้อมตอนที่เรากินขนมนั้นอยู่ด้วยนี่คือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมเวลาเราได้กลิ่นหอมบางอย่างถึงทำให้เราหวนถึงวันวานเพราะไม่ใช่แค่รสชาติที่พาเราไปบนถนนแห่งความทรงจำแต่กลิ่นก็มีผลไม่แพ้กันทั้งหมดนี้ทำให้เรารู้ว่าการรับกลิ่นนั้นสำคัญมากกว่าที่เราคิดจริงๆเพราะไม่เพียงแค่ระบบรับกลิ่นของเราช่วยให้เรารับกลิ่นอายนานาของผลไม้อาหารขนมมันยังช่วยยกระดับการรับรสด้วยและบางครั้งการรับกลิ่นยังสามารถพาเราไปที่มหัศจรรย์ถึงแม้เราไม่เคยไปมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วผมขอชวนเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องออกไปลองหาขนมมะพร้าวไทยมารับประทานเพราะนอกจากได้ความอร่อยที่ลงตัวของกลิ่นและรสชาติแล้วคุณยังได้รับรู้ถึงรากเหง้าและวัฒนธรรมของคนไทยในสมัยก่อนด้วยสวัสดีครับ